เตรียมตัวไปเที่ยวต่างจังหวัดสัก2-3 วันนะครับsureรอแล้วเนี่ยนี่ข้างๆนี่แหละเลยตำนานนะครับไปเอารถอีกคันหนึ่งอยู่ที่บ้านชักโจ้โอ้ยตัดยาไปทำคนเนี้ยดูหน่อยอ๋อแข่งเนี้ยตีรถมาไซส์ครับกล่องฟอสโบเจ็ดโอ้ตุยอดเลยรถเป็นรถเตี้ยปะนะประมาณรู้จีอย่างลึกครับนี่มาถึงอูช่างทูนแล้วมาหาหนูแดงสักหน่อยให้ช่างทูนเอาหนูแดงมาใกล้อยู่ไหมวะชบพอมาเอาละฮะได้รถแล้วช่างทูนไล่ให้ใหม่เดี๋ยวขี่ง่ายกว่าเดิมเดินเบานิ่งกว่าเดิมเยอะตอนแรกช่างทูนแจ้งว่าก๊อกน้ำมันมัน
เปลี่ยนให้ใหม่750 บาท